บนโซเชียลแชร์แนะนำวิธีการใช้เบรกมือที่ถูกต้องว่าควรกดปุ่มแล้วค่อยดึงเบรกมือเพื่อป้องกันการสึกหรอของเฟืองล็อกชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับการดึงเบรกมือต้องกดปุ่มก่อนแล้วค่อยดึงจะช่วยป้องกันการสึกหรอของเฟืองล็อกนี่จริงเหรอครับอันนี้ไม่จริงครับเหตุผลก็เพราะว่าเบรกมือเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่จะมีระบบการล็อกเป็นเหมือนกับปากเหยี่ยวไปจิกตัวฟันเฟืองการทำงานของมันก็คือทุกครั้งที่เราดึงเนี่ยเจ้าปากเหยี่ยวเนี่ยจะมีเหมือนกับสปริงไปล็อกในแต่ละขั้นเพื่อที่จะล็อกตำแหน่งสุดท้ายที่เราออกแรงดึงคันเบรกมือสุดไว้ที่ตำแหน่งนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลื่อนแล้วก็จิกเข้าไปในแต่ละขั้นไม่ได้มีผลต่อการสึกหรอในระดับที่ถ้าไม่กดปุ่มจะทำให้มันจับไม่อยู่ถ้ามองย้อนไปรถยุคเก่า 4-50 ปีไม่เคยมีใครที่จะต้องซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนเจ้าฟันเฟืองล็อกชุดนี้เลยครับแต่หากใครที่ยังกังวลว่าเฟืองล็อกจะสึกหรอผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์แนะนำแบบนี้ครับสำหรับคนที่บอกว่าถึงแม้มันจะไม่สึกเยอะแต่ก็ยังเป็นห่วงอยากจะกดตอนดึงได้ครับกดแล้วก็ปล่อยก่อนที่จะถึงตำแหน่งสุดท้ายแล้วดึงให้มันล็อกแก๊กสุดท้ายแบบนั้นได้ครับสาเหตุที่บางคนเคยกดปุ่มตอนดึงเบรกมือแล้วรถไหลนี่เกิดจากอะไรครับเข้ากรณีอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เลยครับแสดงว่าช่วงจังหวะที่กดปุ่มแล้วดึงเบรกมือขึ้นมาก่อนที่จะปล่อยปุ่มเนี่ยเกิดมีการผ่อนแรงไม่ได้เป็นแรงดึงสูงสุดทำให้ช่วงจังหวะของเบรกมือที่เราดึงคลายอาจจะคลายลงไป 1-2 จังหวะจริงๆแล้วปุ่มที่อยู่บนเบรกมือนี่เขามีไว้ทำอะไรเหรอครับวัตถุประสงค์ไม่ได้มีไว้เพื่อให้กดหรือว่าดึงขึ้นแต่จริงๆแล้วมีเพื่อปลดล็อกเวลาที่เราดึงคันเบรกมือแกลกขึ้นมาปุ๊บค้างไว้เขาจะล็อกตำแหน่งสุดท้ายที่เราออกแรงดึงได้สูงสุดแล้วก็จับให้รถหยุดแต่เมื่อเราต้องการปลดปุ่มนี้คือปุ่มที่กดเพื่อให้เจ้าปากที่จิกเนี่ยถูกยกขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะลดตำแหน่งเบรกมือหรือว่าปลดเบรกมือออกได้ซึ่งคู่มือรถบอกส่วนการใช้และดูแลเบรกมือดังนี้ครับในคู่มือส่วนใหญ่ก็จะมีบอกแนะนำว่าวิธีการปลดเบรกมือก็คือปลดด้วยวิธีการกดปุ่มเพื่อปลดลงและให้อยู่ในตำแหน่งว่างก็คือกดลงมาในตำแหน่งที่ต่ำสุดก่อนที่เราจะเคลื่อนรถครับส่วนที่2ให้หมั่นตรวจสอบระยะของเบรกมือหมายความว่าถ้าเกิดเราดูมุมขององศาเบรกมือปกติอยู่ในระดับระนาบกับพื้นรถถ้าดึงขึ้นมาระยะที่เรายังมีแรงดึงเนี่ยจะประมาณไม่เกินสัก30องศาถ้าเกิดมันเริ่มชันขึ้นมาเป็น45องศาเนี่ยแสดงว่าการสึกหรอของตัวชุดผ้าเบรกที่เป็นการทำงานควบคู่กับชุดเบรกมือที่สึกหรอมากกว่าปกติมีการยืดของชุดสลิงหรือว่ากลไกภายในของชุดเบรกมือจะต้องมีการปรับตั้งให้มันกระชับขึ้นดังนั้นสรุปแล้วเรื่องเบรกมือนี่เป็นยังไงครับไม่จริงครับการสึกหรอไม่ได้สึกหรอในระดับที่จะทำให้เกิดความเสียหายได้ไม่ควรแชร์ต่อครับใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้องจะช่วยป้องกันความเสียหายได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับทั่วก่อนแชร์บนถึงจอต้องคิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์